รู้ไหมว่าเมื่อปี 2007 นักล่ากวางเรนเดียร์คนหนึ่งพบร่างของสัตว์ขนาดเล็กโผล่ออกมาจากน้ำแข็งในไซบีเรียมันดูราวกับเพิ่งตายไปไม่นานทั้งที่ความจริงแล้วมันถูกแช่แข็งมาแล้วกว่า 40,000 ปีซากของมันถูกเก็บรักษาไว้ภายในชั้นดินเยือกแข็งถาวรจนสภาพร่างกายยังคงสมบูรณ์อย่างน่าทึ่งทั้งผิวหนังเนื้อเยื่อและสารพันธุกรรมบางส่วนการค้นพบครั้งนี้กลายเป็น1 ใน 9สำคัญของโครงการที่อาจนำสัตว์สูญพันธุ์กลับคืนสู่โลกอีกครั้งล่าสุดนักวิจัยได้นำยีนบางส่วนของแมมมอสที่เกี่ยวข้องกับขนและการทนต่ออากาศหนาวไปทดลองในหนูผลลัพธ์ที่ได้คือหนูที่มีขนยาวขึ้นและมีลักษณะบางอย่างคล้ายกับการปรับตัวของแมมมอสแต่เป้าหมายที่แท้จริงไม่ใช่การสร้างหนูแมมมอสนักวิทยาศาสตร์หวังว่าในอนาคตยีนเหล่านี้อาจถูกนำไปใช้กับช้างเอเชียซึ่งเป็นญาติใกล้ชิดที่สุดของแมมมอสขนยาวเพื่อสร้างสัตว์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับแมมมอสมากที่สุดอย่างไรก็ตามการนำสัตว์สูญพันธุ์กลับมาไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีเพราะยังมีคำถามสำคัญอีกมากทั้งเรื่องระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหากสัตว์ที่หายไปนานหลายพันปีกลับมาเดินอยู่บนโลกอีกครั้งและหากวันหนึ่งแมมมอสขนยาวกลับมาได้จริงคำถามสำคัญอาจไม่ใช่ว่าเราจะสร้างมันขึ้นมาได้หรือไม่แต่เป็นว่าธรรมชาติในปัจจุบันจะรับการกลับมาของพวกมันได้หรือเปล่า